สวัสดีครับและที่นี่คือสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี4ช่อง1สถานี PTVTH 1ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นขอกล่าวอรุณสวัสดิ์ชาวชะอำจังหวัดเพชรบุรีและต่างจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและต่างชาติทั้งหลายวันนี้วันอาทิตย์ที่31มกราคมวันขึ้น6ค่ำเดือน3ปีจอพุทธศักราช2525และคริสตศักราช1982รายการของยามเช้าวันนี้ตามผังรายการมีรายการดังต่อไปนี้เวลา 8:03 นาทีธรรมกายเวลา 8:05 นาทีข่าวภาคเช้าเวลา 9 นาฬิกาทางเลือกทางด่วนเวลา 9:01 นาทีสุขภาพจิตกายและเวลา 10 นาฬิกาชมรมคน3เวลานะครับที่นี่ไทยทีวี4ช่อง1ต่อจากนี้ไปจะเสนอรายการแรกเลยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการแรกไปได้เลยครับ